ไปดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมฮะก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นวิวาทะแล้วนะฮะระหว่างทนายรัชพลกับสารวัตรแจ๊ะมาดูในมุมของทนายรัชพลกันก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อวันที่ 21 ที่ผ่านมาเนี่ยทนายรัชพลสิริสาครนะครับได้โพสต์ Facebook เอาไว้ระบุว่าคดีที่สารวัตรแจ๊ะพานายนรินทร์เชื้อคมตาชาวบ้านกกอกอดีตผู้ต้องสงสัยคดีน้องชมพู่ซึ่งเป็นแพะจากคดีอนาจารเด็กพาไปที่เซฟเฮาส์4 วัน 3 คืนแล้วก็ถูกจับกุมในข้อหาอนาจารเด็ก5 ขวบทั้งที่นายนรินทร์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนำทีมโดยพันตำรวจตรีทันพีรสิทธิ์จุลพิภพสารวัตรกองกำกับการ3กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือสารวัตรแจ๊ะที่ได้จับกุมตัวนายนรินทร์ซึ่งเคยเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่อันนี้คดีน้องชมพู่ที่บ้านกกอกนะน่าจะจำกันได้แล้วก็พอพูดได้ง่ายนะฮะนายนรินทร์ก็ถูกจับไปนะครับแต่ก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วก็ถูกนำรูปเนี่ยไปปะปนกับรูปคนอื่นแล้วก็ให้เด็กผู้เสียหายชี้รูปซึ่งเด็กผู้เสียหายเนี่ยคือเรียกว่าถ้าพูดตรงๆก็คือความซวยของนรินทร์ก็คือเด็กรู้จักนรินทร์อยู่คนเดียวแล้วพอเอารูปเนี่ยไปวางเรียงให้เด็กชี้ด้วยความที่เป็นเด็กเด็กก็ต้องชี้คนที่เด็กรู้จักแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็เลยตอนนั้นทำให้มีการดำเนินคดีกับนายนรินทร์นะฮะต่อมาศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องเพราะว่าการสอบสวนไม่เป็นไปตามขั้นตอนมีพิรุธขณะที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาลงโทษจำคุก2 ปี 8 เดือนแต่สุดท้ายศาลฎีกายกฟ้องทำให้นายนรินทร์ตกเป็นแพะต้องติดคุกฟรี1 ปี 3 เดือนเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนายนรินทร์เนี่ยจึงไปยื่นฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหาย5 ล้านบาทที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้ความเคลื่อนไหววันนี้นะครับทนายรัชพลและนายนรินทร์ก็เดินทางไปที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้เนื่องจากศาลเนี่ยนัดชี้2 สถานเพื่อกำหนดประเด็นข้อพิพาททั้งปัญหาข้อกฎหมายปัญหาข้อเท็จจริงในคดีและการกำหนดหน้าที่นำสืบพยานข้อเท็จจริงกับพนักงานอัยการฝ่ายจำเลยอย่างไรก็ตามพนักงานอัยการซึ่งทำหน้าที่ซึ่งเป็นทนายความของฝ่ายจำเลยได้ขอเลื่อนเนื่องจากเอกสารทางคดีเนี่ยอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารก็เลยเตรียมเอกสารเนี่ยไม่ทันศาลก็เลยเลื่อนนัดชี้2 สถานเนี่ยนะครับเป็นวันที่10 มิถุนายนที่จะถึงนี้เวลา 9 โมงทีนี้ฟังนายนรินทร์หน่อยนายนรินทร์ก็ให้สัมภาษณ์วันนี้กับสื่อนะครับก็ยืนยันว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้ก่อเหตุตามที่ตำรวจถูกกล่าวหาเสียใจที่ต้องกลายเป็นแพะแล้วก็ไปติดคุกฟรีต้องติดคุกฟรีครับผมรู้สึกยังไงให้เล่าเหตุการณ์ความรู้สึกมันก็เสียใจที่เราไม่ได้ทำเนาะต้องได้ไปติดคุกฟรีนะทั้งที่เราก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้เลยครับยืนยันเลยว่าเด็กผู้เสียหายนี่เราไม่รู้จักแต่ไม่ได้ไปครับรู้จักกันไหมรู้จักอยู่มันเป็นหลานผมก็มันเรารู้จักกันคือน้องกันนะครับพ่อของเด็กเนี่ยเขาเป็นพี่ชายนรินทร์อ๋อเป็นหลานเนาะเป็นหลานแท้ๆครับแล้วทางครอบครัวสงสัยพี่เองไหมพ่อเด็กไม่ได้สงสัยครับก็ไม่ได้ติดใจเลยว่าพี่จะเป็นคนทำจริงรู้สึกยังไงกับตำรวจชุดจับกุมก็รู้สึกเสียใจทั้งที่เราไม่ได้ทำต้องมาจับเรานะทนายรัชพลเนี่ยบอกว่าสารวัตรแจ๊ะเนี่ยกับพวกเนี่ยทำโดยมิชอบด้วยกฎหมายนะเพราะว่ามีการอุ้มไปยังเซฟเฮาส์นี่ถ้าเป็นสมัยนี้เนี่ยก็จะผิดพรบอุ้มหายนะมีโทษร้ายแรงนักข่าวก็เลยถามว่าแต่ว่าตอนนี้พูดตรงๆสารวัตรแจ๊ะเนี่ยเขามีผลงานเยอะเขาออกสื่อเยอะเขาก็ทำหน้าที่ของทางสืบนครบาลอยู่ใช่ไหมมีคดีต่างๆที่ปิดได้เยอะนะมีผลงานเยอะเอาอย่างนี้แล้วมีคนติดตามผลงานสารวัตรแจ๊ะเยอะด้วยไม่กลัวหรือเปล่าไม่กลัวไหมว่ากระแสสังคมจะตีกลับหรือว่าจะไม่ได้อยู่ข้างทนายรัชพลทนายรัชพลก็บอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงตัวเองไม่กังวลกระแสตอบกลับแต่อย่างใดเห็นว่าช่วงบ่ายวันนี้สารวัตรแจ๊ะก็จะมาฟ้องกับทางพี่เหมือนกันครับรู้สึกยังไงหรือจะดำเนินการยังไงผมกลัวมากเลยครับเนี่ยผมตั้งแล้วเนี่ยนะครับ
ก็กลัวนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับแต่ก็ต้องบอกนะถ้ายกฟ้องเนี่ยผมก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องกลับเหมือนกันนะครับเพราะว่าการกลั่นแกล้งคนอื่นเอาคดีไปฟ้องเนี่ยนะครับมันคือศาลไม่ใช่ของเล่นนะฮะแล้วก็สิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความจริงเป็นข้อเท็จจริงนะครับสารวัตรแจ๊ที่ทำคดีมีคลิปว่าไปจับคนนู้นคนนี้คนนั้นเนี่ยนะครับศาลยกฟ้องกี่คดีผมถามหน่อยนะฮะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเคยได้ออกมาชี้แจงไหมแล้วก็มีมาตรการเยียวยายังไงบ้างนะครับในการที่ศาลยกฟ้องนะครับมีแพ้เยอะนะครับผมก็ฝากวิงวอนนะครับว่าเวลาจะจับใครเนี่ยดูให้ดีเพราะว่าตามหลักความยุติธรรมเนี่ยจับเขาบอกว่าปล่อยคนชั่วไป100 คนเนี่ยดีกว่าจับเดี๋ยวนะทนายรัชพลนี่แกเป็นคนอารมณ์ขันใช่ไหมเนี่ยค่ะแกบอกกลัวจนผมตั้งแล้วเนี่ยหมายถึงของทนายอะค่ะหมายถึงผมของทนายรัชพลเหรอค่ะอ้าวผมไม่พูดต่อดีกว่าแต่ผมงงเลยเมื่อกี้กลัวจนผมตั้งแล้วติดตลกไปปรากฏว่าตอนบ่ายที่ผ่านมาสารวัตรแจ๊ก็ไปจริงๆมาตามนัดค่ะโดยที่มาที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะคะโดยที่พันตำรวจตรีทันพีรสิทธิ์จุลพิภพหรือว่าสารวัตรแจ๊ค่ะก็มาพร้อมกับคุณอาชิรยาเป็นทนายความนะคะแล้วก็ตำรวจสืบสวนนครบาลมาเพื่อยื่นฟ้องทนายรัชพลค่ะในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาโดยที่จากกรณีที่ว่าทนายรัชพลโพสต์ข้อความใน Facebook เรื่องที่ทนายรัชพลพูดไปนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมตัวสารวัตรแจ๊ยืนยันนะคะว่าการจับกุมดังกล่าวเป็นการปฏิบัติตามหน้าที่ไม่มีการอุ้มไปรีดที่เซฟเฮาส์ตามที่กล่าวอ้างจึงมารักษาสิทธิ์ของตนเองใช้กระบวนการยุติธรรมในการยื่นฟ้องต่อศาลและเรียกร้องค่าเสียหายในคดีอาญาเป็นเงิน5 ล้านบาทบอกว่าตัวเองเนี่ยส่วนตัวไม่ได้อยากได้เงินแต่อย่างใดนะคะเพียงแค่ต้องการรักษาชื่อเสียงของตนเองเท่านั้นค่ะผู้กรณีวันนี้เดินทางมายื่นฟ้องทนายรัชพลนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ปี 2563 ตอนนั้นเนี่ยผมไปทำคดีที่กกอกนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทางผู้กรณีผมเนี่ยได้โพสต์ข้อความนะครับทนายได้โพสต์ข้อความนะครับใส่ร้ายผมว่าผมจับแพะการจับแพะเนี่ยมันคือการไปกลั่นแกล้งคนบริสุทธิ์นะครับโดยที่ไม่มีหลักฐานอะไรแต่ในคดีนี้เนี่ยผมเนี่ยทำไปตามพยานหลักฐานการจับกุมก็เป็นการจับกุมตามหมายศาลผมจะไปกลั่นแกล้งเขาทำไมนะครับถ้าผมกลั่นแกล้งเขาจริงถ้าผมผิดจริงเนี่ยก็ดำเนินคดีกับผมการที่มาโพสต์ใส่ร้ายผมแบบนี้เนี่ยณเวลานี้เนี่ยเขาต้องการอะไรทุกวันนี้เนี่ยผมทำงานปกป้องประชาชนปกป้องคนอื่นถ้าผมยังปกป้องตัวเองไม่ได้เนี่ยผมก็ไปปกป้องคนอื่นสารวัตรแจ๊เลยบอกว่าผมเนี่ยอยากฝากบอกแล้วก็ทำความเข้าใจกับประชาชนด้วยว่าการเป็นตำรวจไม่ได้จบเพียงแค่การจับกุมคนร้ายเท่านั้นหลังจากนั้นเนี่ยต้องมาต่อสู้คดีกับผู้ต้องหาอีกแล้วก็ต้องมาเจอกับทนายความแบบนี้อีกซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีเจตนาอะไรกันแน่ทีนี้ทางฝั่งของทนายความของสารวัตรแจ๊ค่ะก็บอกว่าคดีดังกล่าวนั้นนะคะศาลชั้นต้นได้พิพากษายกฟ้องโดยยกประโยชน์ให้จำเลยต่อมาศาลอุทธรณ์ได้พิพากษาให้จำคุก2 ปี 8 เดือนและศาลฎีกาก็พิพากษากลับให้ยกฟ้องซึ่งศาลฎีกาพิพากษายกฟ้องก็ยังยกฟ้องด้วยเหตุสงสัยไม่ได้ยกฟ้องเพราะเห็นว่ามิได้กระทำความผิดโดยศาลวินิจฉัยพยานหลักฐานโจทก์ที่นำสืบมายังมีความสงสัยตามสมควรว่าจำเลยได้กระทำความผิดหรือไม่ก็ให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยนั้นให้จำเลยไปซึ่งหลักนี้เนี่ยมีในกฎหมายไทยแล้วก็เป็นหลักสากลอยู่แล้วทีนี้ทางทนายความก็บอกนะคะว่าการที่นักกฎหมายหรือทนายความออกมาพูดกล่าวหาสารวัตรแจ๊แบบนี้ถือว่าเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงค่ะถ้ามีประชาชนหรือผู้ติดตามเพจในโซเชียลมีเดียหลงผิดเชื่อขึ้นมาหรือว่าไม่เข้าใจข้อกฎหมายว่าการพูดแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการทำลายหลักกฎหมายและทำลายตำรวจที่กำลังทำงานเพื่อประชาชนอยู่นะคะก็จับตามหมายจับของศาลซึ่งคดีดังกล่าวเนี่ยที่เราค้นพบเนี่ยค่ะเราก็ในระหว่างทางที่ชุดทำงานสืบสวนเนี่ยเขาไปทำคดีน้องชมพู่นะคะก็ไปเจอว่ามีเหตุอันนี้เกิดขึ้นก็มีหมายจับชุดจับกุมก็เลยจับไปตามขั้นตอนของศาลซึ่งคดีดังกล่าวเนี่ยศาลอุทธรณ์นะคะลงโทษจำคุก2 ปี 8 เดือนแม้ว่าศาลฎีกาเนี่ยจะพิพากษากลับแต่ก็พิพากษาด้วยเหตุยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยนะซึ่งมันเป็นหลักกฎหมายที่ใช้กันอยู่แล้วในประเทศไทยและหลักสากลว่าถ้าในคดีที่พยานหลักฐานบางอย่างเนี่ยเป็นที่น่าสงสัยศาลก็จะต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยค่ะซึ่งมันต่างกันกับที่ศาลเนี่ยจะยกประโยชน์
ศาลเนี่ยจะพิพากษายกฟ้องเนื่องจากจำเลยไม่มีความผิดนะคะคดีนี้ซึ่งมันต่างกันกับที่ทนายเขาที่มากล่าวหาสารวัตรแจ๊ะเนี่ยซึ่งก็ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยอ่านฎีกาเป็นหรือไม่ชุดจับกุมเนี่ยก็จะเห็นไหมทางนี้เขาก็มีข้อกฎหมายที่จะสู้กับเหมือนกันว่าที่ศาลยกฟ้องเนี่ยมันเรียกว่ามันไม่ได้ปรากฏข้อเท็จจริงแบบนั้นว่าเขาไม่ได้ทำผิดแต่ที่ยกเพราะว่ามันมีพิรุธในเรื่องของคดีใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งทางฝั่งนี้นะเขาก็บอกว่าสารวัตรแจ๊คเขาก็ทำไปตามหน้าที่ตามกฎหมายไงแต่ว่าฝั่งทนายรัชพลก็มองว่าแต่ว่าลูกความเขาว่านายนรินทร์ไม่รับความเป็นธรรมไงก็ต้องไปติดคุกฟรีก็ต้องได้รับการเยียวยาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็2 มุมแตกต่างกันทนายรัชพลก็บอกกลัวเหมือนกันผมตั้งไปหมดละเนี่ยที่สารวัตรแจ๊ไปฟ้องกลับเนี่ยค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ